สวัสดีครับวันนี้เรามาทอดหมูบดนะครับสูตรโบราณนี่ครับก็จะมีเครื่องเคียงของเราก็มีใบมะกรูดนะครับแล้วก็มีกระเทียมแล้วก็มีพริกแกงแล้วก็มีไข่1 ลูกนะครับแล้วก็มีแป้งกรอบแต่เรามาผสมนะครับว่าใส่อะไรได้บ้างใส่กระเทียมลงไปนะครับใส่พริกแกงนะครับใส่ใบมะกรูดนะครับไข่นะครับแล้วก็ตามด้วยแป้งนิดหนึ่งนะครับพอประมาณคลุกเคล้าครับรับรองสูตรของผมอร่อยนะครับหมูบดเราทีนี้ตามด้วยซีอิ๊วขาวเพิ่มความนัวนิดนึงทีนี้ตามด้วยรสดีตามด้วยผงชูรสโอ้หอมน่าดูนะครับหมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับรับรองหอมอร่อยสูตรของเราคั่วเกลือก่อนนะครับจะไม่ได้ติดกระทะมากนั่นเองเรามาเริ่มทอดกันดีกว่านะครับเราจะทำเป็นก้อนกลมๆก็ได้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับนี่นะครับกลมก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นแบนๆก็ได้นะครับนี่ครับแบนๆนะครับแบนๆกลมๆทำเป็นรูปดาวก็ได้นะครับทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบเราใช้ไฟไม่แรงมากนะครับผมใช้ไฟแรงมากหมูเราก็จะดำนะครับนี่ครับหน้าตาหมูบดทอดครับน่าอร่อยครับทำง่ายๆครับง่ายนิดเดียวขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้เดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำคลิปอะไรติดตามดูนะครับผมขอบคุณครับ